พื้นที่ตัวบ้านด้านข้างทุกๆหลังต้องมีระยะห่างระยะร่นให้ถูกต้องตามกฎหมายเหมือนกฎหมายระบุไว้ว่าอย่างน้อยก็คือที่2 เมตรนะฮะจากโครงสร้างอาคารก็คือผนังมาถึงแนวรั้วควรจะอยู่ที่2 เมตรถ้ามีช่องแสงประตูหน้าต่างโครงการเราเว้นให้กว้างๆเลย2 เมตร 50เดินสบายเลยครับwalkway ก็80 เซน83 24เดินสบายไม่รู้สึกอึดอัดโครงการเราอยู่ในซอยอุบลคอนกรีตบ้านทองตรงเข้ามา4 แยกแรกเลี้ยวซ้าย3 แยกเลี้ยวขวาสุดซอยผมอยู่โครงการทุกวันครับ